สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสอนการใช้งานซอฟต์แวร์ MyVGL อย่างง่ายให้กับคุณลูกค้าภายใน10นาทีกันค่ะโดยในตอนนี้นะคะ MyVGL ก็ได้ออกซอฟต์แวร์ตัวใหม่ล่าสุดค่ะที่มีชื่อว่า MyVGL 2025.1 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยเราหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถทำความเข้าใจแล้วก็ใช้งานซอฟต์แวร์ได้อย่างแน่นอนเลยค่ะมาเริ่มวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ เริ่มจากดาวน์โหลดซอฟต์แวร์จากเว็บไซต์ของ Volume Graphic ลูกค้าสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยค่ะ วิธีการติดตั้งก็ไม่ซับซ้อนเลย คุณลูกค้ากรอกข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นกดเพื่อรับซอฟต์แวร์ได้เลยค่ะ จากนั้นจะได้รับลิงก์ดาวน์โหลดจากอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้ กดเพื่อติดตั้งเลยค่ะ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย การเตรียมข้อมูล CT Project Data สามารถเข้าไปค้นหาไฟล์ได้ที่นี่เลยค่ะ จากนั้นเราจะสามารถเปิดไฟล์ .vgl เพื่อเริ่มใช้งานได้เลยค่ะ เลือก Open Project โดยต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่า Memory ของเราเพียงพอต่อโปรเจกต์นี้ แต่หากหน่วยความจำไม่เพียงพอ เราก็สามารถเลือกยกเลิกหน่วยความจำบางส่วน หรือเลือกความละเอียดให้น้อยลงแทนได้ค่ะ โดยหน้าจอที่แสดงขึ้นมาจะเป็นหน้าจอ Workspace ซึ่งเป็นค่าเริ่มต้น ลูกค้าสามารถขยายและลดขนาดหน้าจอได้ที่ปุ่มทันด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถกดปุ่มด้านล่างเพื่อทำการเคลื่อนย้ายวัตถุหรือโรเทตไปในทิศทางต่างๆ และเลื่อนสกรูเมาส์เพื่อย่อและขยายขนาดของวัตถุค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถกดเลือกดูมุมมองต่างๆที่เราสนใจได้ด้วยค่ะ สามารถเลือกให้แสดงหรือไม่แสดงตัวอย่างวัตถุได้ที่หน้าต่างนี้ค่ะ โดยหน้าต่างที่เรากำลังใช้งานอยู่ เมื่อคลิกเมาส์จะมีกรอบสีฟ้าขึ้นมา จากนั้นหมุนสกรูเมาส์เพื่อให้ Navigation Pan ปรากฏขึ้น เลื่อนแพลนเพื่อทำการเคลื่อนที่ หรือจะเลือกใช้ปุ่มนี้เลื่อนแทน หรือกดปุ่มลูกศรขึ้นลงแทนก็ได้เช่นกันค่ะ ในหน้าต่างอื่นๆ สำหรับการใช้งาน เราสามารถทำแบบเดิมกับหน้าต่างแรกเลยค่ะ เลือกหน้าต่างและเลื่อนสกรูเมาส์ หรือเลือกปุ่มเพื่อเลื่อน กด Ctrl ค้างไว้แล้วเลื่อนสกรูเมาส์เพื่อซูมเข้าออกวัตถุได้ค่ะ นอกจากนี้เราสามารถเลือกให้ Navigation Plan แสดงให้เห็นอย่างถาวร ชั่วคราว หรือปิดเลยได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นตอนนี้เราเลือกให้เป็นเปิดแบบถาวรอยู่ จากนั้นกดเพื่อปิดได้เลยค่ะ ในส่วนถัดมาจะเป็นการสาธิตการเริ่มวัดผลอย่างง่ายค่ะ โดยค่าที่วัดได้จะปรากฏขึ้นในแต่ละหน้าต่างค่ะ เราสามารถกดยกเลิกเพื่อทำให้มองไม่เห็นได้ ต่อไปเราจะมาประเมินตรวจหา porosity กันค่ะ คลิกที่ช่อง Analysis 1 เพื่อตรวจสอบ defect สามารถตั้งค่าให้แสดงสีแบบโปร่งใสเพื่อให้มองเห็นภายในได้ค่ะ โดย Defect Data นี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยกฎของ VG Studio Max ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการตั้งค่า Report นะคะ วิธีการตั้งค่า Report ทำได้ 2 วิธีคือ กดเลือกที่ Create Report หรือ Double Click ที่ Analysis 1 กรณี Double Click ที่ Analysis 1 ขึ้นมา เราสามารถเลือกประเภทของค่าที่ต้องการให้แสดงในแถบสีได้ค่ะ สามารถเปลี่ยนสีในแต่ละช่วงได้ โดยเลือกที่ Create Snippet
โดยรายละเอียดของ defect ทั้งหมดจะแสดงอยู่บริเวณนี้ค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามี defect ทั้งหมด 7 จุดนะคะ ซึ่งจะเรียงตามขนาดของ volume ค่ะ เราสามารถคลิกขวาที่ volume เลือกกดยกเลิกบางคอลัมน์ออกได้ เพื่อทำให้รีพอร์ตง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งเราจะสามารถประเมินอัตรา reflect ได้จากหน้า statistics ค่ะ จากนั้นเราจะทำการเพิ่มภาพสำหรับใช้ทำรีพอร์ตนะคะ กดเลือกภาพมุมที่ต้องการและกด capture form โดยวันนี้เราจะใช้ภาพนี้ในการทำรีพอร์ตค่ะ เราสามารถสร้างรีพอร์ตเทมเพลตได้เองเลย กรอกข้อมูลต่างๆที่ต้องการ กด print review เพื่อดูข้อมูลในรีพอร์ตค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำรีพอร์ตอีกวิธี โดยเลือก reporting ค่ะ เลือก create report จากนั้นจะเป็นการสร้างรีพอร์ตอัตโนมัติขึ้นมาค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกหัวข้อบางส่วนที่ต้องการดูในรีพอร์ตได้นะคะ ส่วนในตัวอย่างนี้เราจะเลือกดูข้อมูลทั้งหมด จากนั้นกด create report ค่ะ เราสามารถเลือกเอาบางหัวข้อที่ไม่ต้องการออกได้ โดยกดเลือกเป็นโหมด Edit ในครั้งนี้เราจะเลือกเอาหัวข้อ Annotation Table และ Feature Plot ออกค่ะ จากนั้นจะเพิ่มหน้า Cover Report โดยเลือก Custom Text เพื่อพิมพ์ชื่อ Report ค่ะสำหรับการเพิ่มรูปภาพ หากต้องการแคปรูปให้เร็วขึ้น ก็สามารถแคปเจอร์หน้าจอได้โดยเลือก Save Image สามารถเลือกได้ว่าจะแคปเจอร์ทั้งหมดหรือบางหน้าต่าง หรือเลือกกด Shift Windows S พร้อมกันเพื่อแคปภาพหน้าจอก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งวิธีง่ายๆคือการถ่ายด้วยโปรแกรม PowerPoint เปิดโปรแกรมขึ้นมา จากนั้นไปที่ Insert เลือก Screenshot แคปภาพหน้าจอได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอสอนการใช้งาน MyVGL พื้นฐานอย่างง่ายค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่มีความสนใจในผลิตภัณฑ์ VG เพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถติดต่อเราได้ผ่านช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ